กัดแล้วนะครับกัดแล้วคายหรือเปล่าเนี่ยกัดแล้วคายหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยสายพันธุ์ดูเหมือนจะกัดแล้วคายนะโอ้สายพันธุ์อีกโอ้โหพันไปทางไหนทีนี้โอ้สายพันธุ์กันแต่กัดแล้วนะมันยังอยู่หรือเปล่านะสายกันไปพันไอ้นี่โอ้โหคายนะครับเนี่ยโอ้คายครับคายโอ้ยคายครับโอ้โหเม็ดท่วมเลยนะตามมากัดโอ้โหปลาน่าจะเคยโดนนะครับเนี่ยก็ กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อนๆนะทุกท่านครับวันนี้ก็มาตะลุยหมายคลองหนึ่งอีกครั้งนึงนะมาเดินหนอนวันนี้ผมออกมาได้เช้าเลยเมื่อเช้าผมเจอนะท่านหนึ่งนะที่ทางออกที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันแกบอกว่าแกตีหมายที่คลอง3นะครับแล้วแกบอกว่าได้ไซส์โลเลยมาเลย5ตัวนะผมนี่ลังเลทันทีเลยเมื่อเช้านี้จะไปตีคลอง3ดีไหมแต่ก็ยังคล่องใจที่นี่อยู่นะผมก็เลยมาเช้าอย่างนี้น่าเอาดีนะตรงนี้มันมีตัวอยู่มีไซส์เลยครับไล่กัดลูกปลากึบเลยนะตัวใหญ่เอาไหมโอ้โหเม็ดท่วมเลยเอาไหมโอ้โหเม็ดท่วมเลยเอากัดนะครับกัดนะครับไปทางไหนสายวิ่งอยู่นะครับสายยังวิ่งอยู่หยุดยังชะลอนะครับคืนยังเอาเลยดีกว่าครับอยู่ครับอยู่เอาครับมาแล้วครับแต้มหนึ่งยังไม่ขึ้นมาอย่าเพิ่งแต้มหนึ่งครับเอาล่ะอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหครับทีนี้หายเข้าไปในป่า ส่งนานเกินนี่ให้ดูนะครับเนี่ยนะครับโอ้ส่งนานไปหน่อยครับกินสนิทจัดเลยอันนี้หนอนตัวนี้นี่เมื่อวานนี่เจอน้าท่านหนึ่งนะครับตรงผมตีตรงคลองหนึ่งหนอนตัวนี้เป็นหนอนอะไรอ่ะหนอนยางสไลเดอร์นะครับแกให้ผมมานะเก็บปลาครับมาแล้วครับ1ตัวนี่นะครับ1ตัวมาแล้วครับนี่นะครับ1แต้มกัดแล้วครับท่วมเลยเม็ดท่วมเลยนะแต่อยู่หรือเปล่ากัดแล้วโอ้โหคายนั่นเนี่ยคายเฉยครับโอ้ยคายเฉยเลยเม็ดท่วมเลยโอ้ยนี่ครับ
กัดละเม็ดท่วมเลยนะเม็ดท่วมแล้วสายวิ่งนะกัดละครับกัดละเม็ดท่วมเลยนะเม็ดท่วมแล้วสายวิ่งนะสายวิ่งนะสายวิ่งเลยนะครับสายวิ่งเลยนะครับเนี่ยเอาละหยุดไหมหยุดแล้วโอ้ไปแล้วไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้วเอาละอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ครับไปไหนเอามาแล้วครับนี่ครับโอ้ได้มาอีกตัวครับไซส์พอๆกันเลยนะหนอนยางสไลเดอร์ตัวเดิมที่น้าเขาให้มาตัวเดิมนะได้ปลา2 ตัวแล้วเนี่ยนี่นะครับนี่นะครับแต้มที่2นี่นะครับแต้มที่2นะครับสวยๆเลยครับไปพาไปเก็บก่อนเดี๋ยวมาตีกันต่อมาหาตัวต่อไปครับน้ำใสดีนะเนี่ยตรงเนี้ยคิดว่าไม่มีใครมาตกนะมีมือโปรมาตกแล้วกัดแล้วครับเม็ดท่วมเลยกัดแล้วครับเม็ดท่วมเลยไปแล้วรอให้คืนก่อนนะรอให้คืนก่อนนะครับรอให้คืนก่อนรอหยุดก่อนเอาแล้วนะผมจะซัดแล้วนะวิ่งก่อนนี่ครับตัวนี้ครับมาอีกตัวนะครับคิดไว้แล้วนะว่าต้องได้อีกตัวหนึ่งผมคิดไว้ละผมดูจากสภาพหมายแล้วเนี่ยมันคนน่าจะมาตกน้อยนะตรงเนี้ยสภาพหมายแล้วน้ำมันใสน้ำมันดีนะครับแล้วผมเห็นมีลูกปลาช่อนอ่ะเยอะมากก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะมีตัวเยอะอยู่นะครับก็เลยตีมาแล้วก็ได้อย่างที่เห็นนะตัวนี้ดันโลเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ดันโลเลยนะครับเนี่ยที่ได้ขึ้นมาโอ้เต็มปากเหมือนเดิมครับเมื่อกี้ผมส่งสายนานนะปลาก็โอ้กลืนเข้าไปลึกอยู่เอาเรื่องมาปลดปลาครับผมตีดูตัวต่อไปครับผมเอากัดเลยครับผมว่าแล้วไงกัดแล้วครับเม็ดท่วมเลยนะเม็ดท่วมเลยครับเอาไปแล้วครับสายออกไปแล้วครับสายวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับเดี๋ยวรอให้หยุดก่อนนะครับเม็ดท่วมเลยครับอ้าวหยุดแล้วยังหยุดแล้วนะครับน่าจะหยุดแล้วครับไล่ดูตัวปลาก่อนครับไปทางไหนยังอยู่หรือเปล่าอุ้ยเหมือนจะคายครับอุ้ยคายครับโอ้โหเอายังอยู่ครับครับโดนครับผมว่าแล้วเดี๋ยวต้องโดนอีกครับผมคิดไว้แล้วครับเดี๋ยวต้องโดนอีกตัวหนึ่ง
นอนจนได้ครับผมบอกแล้วครับโอ้โหแล้วปลายางยังอยู่สภาพดีอยู่เลยนะครับถือว่าเป็นโชคดีนะครับเนี่ยปลายางยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะครับนี่ครับโอ้โหปลายางยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะครับเนี่ยดูนะครับนะโอ้ตัวนี้ไซส์ย่อมลงมาหน่อยนะครับตัวนี้ตัวเล็กที่สุดเลยที่ได้มาเท้านี้นะครับเล็กสุดเลยกัดเม็ดท่วมนะครับผมคิดว่าจะตัวใหญ่นะยังไม่ใหญ่พอนะอยู่ที่เดียวตรงนี้ผมได้มา3ตัวแล้วนะเพราะตรงนี้นะได้มา3ตัวผมไม่ได้ตรงนู้นมาตัวหนึ่งได้ตรงนี้3ตัวผมคิดว่ามันมีอีกนะปลาเพราะว่าลูกปลามันเยอะเดี๋ยวลองตีย้ำดูก่อนนะนี่ครับสวยๆครับผมครับเก็บปลาครับผมอ้าวว่าไงมันกัดไม่ใช่เหรอตรงนู้นอ่ะไปออกช่องลุงหน่อยนะยืมไปทำหล่อช่องลุงหน่อยโอ้ยนี่นะครับนะหางจะขาดแล้วเนี่ยมีรอยแล้วมีรอยจะขาดแล้วเนี่ยตรงเนี้ยจะได้อีกตัวหนึ่งไหมมาลุ้นกันโอ้โหพี่เขาให้มานี่คุ้มมากเลยนะตัวเนี้ยหนาพี่หนูใช้ปลาซิวอ่ะตีไปอ่ะหนาพี่ลองไปแบบนั้นกัดเยอะปลาช่อนไล่ลูกปลาอยู่นั่นน่ะนั่นไล่ลูกปลาอยู่เนี่ยนั่นน่ะอุ้ยกัดแล้วเม็ดท่วมเลยโอ้โหอยู่ป่ะเนาะยังอยู่ป่ะเนาะโอ้โหมันสายตึงด้วยไอ้แกสายตึงไปเลยสายมันตึงด้วยโอ้โหแม่งคายแน่เลยเพราะสายมันกระชากเลยอ่ะโอ้ยคายแม่งเอ้ยมันกระชากเลยไงเอาไม่ทันโอ้โหเนี่ยมันกระชากไปเลยอ่ะมันโดนเบ็ดด้วยเนี่ยได้จากหนอนยางใช่ไหมโอ้เก่งครับโอ้แต่ผอมไปหน่อยเนาะโอ้ยอันนี้มันกัดแล้วมันกัดปุ๊บกระชากวัดเลยเหรออ๋อแสดงกัดเมื่อกี้นี้กระชากแกวัดเลยโอ้ยเก่งว่ะนี่นะครับน้องเขาได้เอ้าจับปลาโชว์หน่อยดิจับปลาสวยๆโชว์หน่อยดิโชว์กล้องหน่อยไหมจับโชว์สวยๆหน่อยโอเคเยี่ยมเอาไปเก็บไปบ้านอยู่นี่เหรอโอเคขอบคุณครับวางล้มเดี๋ยวโดนคันเบ็ดหักเก่งเว้ยเยี่ยมตกปลาเก่งมากชื่ออะไรเราอ่ะชื่อคิวใช่ไหมวะกัดแล้วครับเม็ดท่วมเลยนะแต่ว่าสายยังไม่ออกนะกัดแล้วครับไปหรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่าโอ้อยู่ครับอยู่ไปแล้วพาไปแล้วเอาชัวร์นะหยุดยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดรอให้หยุดก่อนเรียบร้อยครับนี่อีกตัวนึงครับโอ้โหเหยื่อตัวเดียวคุ้มเลยนะครับเหยื่อตัวเดียวนี่ได้ปลาผมได้ปลาไป4ตัวแล้วนะตรงนี้เหยื่อตัวเดียวนะครับผมได้ปลาไป4ตัวแล้วนะตรงนี้นะผมบอกแล้วครับสภาพหมายตรงนี้นะมันเหมาะสภาพหมายตรงนี้มันเหมาะมากเลยนะครับปลามันวนหากินลูกปลาอยู่ตรงนี้แล้วน้ำดีด้วยครับน้ำใสน้องเขาบอกว่ามีเขาตกอยู่คนเดียวนะแต่ผมเห็นว่ามีน้าคนอื่นๆนะท่านอื่นเขามาตกเหมือนกันแต่เขาน่าจะเจอผมแล้วเขาก็เลยแบบหนีไป
อเคครับเก็บปลาครับผมนี่ครับวันนี้นี่เกินคาดนะผมเกินคาดนะครับเนี่ยวันนี้ล่อไป4ตัวละ5ตัวดิได้ตรงนี้3 4 5ได้ไป5ตัวแล้วตัวนี้ตัวเล็กหน่อยเล็กกว่าเพื่อนเลยนี่นะครับโอเคครับเก็บปลาครับผมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะเห็นหรือเปล่านะจะอยู่ต่ำก็ได้ลองต่ำมาสักอันนึงตัวเดียวล่อไป4ตัวแล้วเนี่ย5ตัวดิเหยื่อตัวเดียวเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยเหยื่อตัวเดียวใช้ดีนะครับเนี่ยเหนียวดีแล้วก็นั่นดีนะครับหางยังไม่ขาดนะยังตกได้ต่อเดี๋ยวผมจะลองเกี่ยวจากด้านข้างดูบ้างนะลองดูโอเคอาจจะมีอีกตัวหรือเปล่าลองดูกันครับ จะได้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูกันครับโอ้ยังใช้ได้ยังใช้ได้โอ้ข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะดีเอากล้วยติดมาเจอนะเขาที่หมู่บ้านที่เมื่อเช้านี้ที่เขาบอกผมไปคลอง3นะกัดหรือเปล่าวะกัดครับโอ้เม็ดท่วมเลยกัดครับผมกัดอยู่ไกลเลยนะนู้นเลยนะแต่ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะโอ้โหยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่เอาลองเสียงวัดดูนะอยู่ครับเสียงวัดครับนี่ไงอยู่นะครับเปิดกล้องพอดีเลยคุยกับน้าเขาเสร็จเมื่อกี้ตีลงไปกัดเลยนะครับกัดสวนมือเลยโหตัวนี้อ้วนตับเลยครับอ้วนตับครับโอ้โหหนอนยังใช้ได้อีกตัวครับ ผมเสี่ยงวัดเลยนะครับเมื่อกี้มันอมอยู่ผมกลัวมันจะคายนะผมไล่สายไปถึงตัวมันแล้วมันมีตอบรับนะตึกเงี้ยผมก็เลยกลัวว่ามันจะคายผมก็เลยต้องลดคันแล้วเสี่ยงวัดดูเนาะนี่ครับกัดไม่มีระแวงเลยนะครับเนี่ยตัวนี้อ้วนตึ๊บเลย1แต้มนะครับอีก1แต้มครับมีกองเชียร์ครับเนี่ย1 2กองเชียร์ยืนเชียร์อยู่เต็มเลยปลาหลุดครับเอาไปแช็คล้นนะครับเหยื่อตัวเดียวได้ปลาไป6ตัวนะครับนี่ตอนนี้สะบัดสะบอมมากเลยใช้ไฟล้นแล้วมารอดูกันว่าจะได้อีกตัวหนึ่งไหมหางก็จะขาดอยู่แล้วมารอดูกันครับนั่นแหละโอ้ยมันจะไม่ได้ปลากับอีตอนนี้แหละมันจะขาดซะก่อนกับอีตอนนี้แหละตอนที่เกาะไอ้นี่แหละไอ้เหี้ยแม่งเกือบหางขาดเลยเย็ดไอเวนเอ้ยโอ้โหสุดท้ายนะครับสุดท้ายมาตายเพราะว่าต้นนั่นนี่ครับ สุดท้ายมาตายเพราะว่าไปเกี่ยวไอ้นี่โอ้ครับเซ็งเลยครับแล้วครับโอ้โหเม็ดท่วมเลยครับพาสายไปแล้วรอให้กลืนก่อนนะส่งสายให้กลืนเลยไปถึงไหนแล้วลากยาวไปเลยนะลากสายยาวไปเลยครับไปนู่นแล้วนะครับไม่รู้ว่ายังอยู่หรือนะเดี๋ยวต้องรอไล่เช็คตัวก่อนอยู่ครับมาอีกแล้วครับอีก1แต้มนะโอ้โหที่ส่งกินลึกเลยเปลี่ยนสีเปลี่ยนตัวก็ได้ตัวมาอย่างที่เห็นนะครับเนี่ยตัวที่7ของวันไม่ได้กดกล้องนะโอ้โหจังหวะไม่ได้กดกล้องเปิดกล้องปลามันกัดเราคิดว่ากดกล้องแล้วไม่ได้กดเอาโหเนี่ยครับเต็มปากเลยครับเนี่ย
กัดอีกแล้วครับโอ้โหกัดเม็ดท่วมเลยครับตอนนี้กัดแล้วเม็ดท่วมเลยนะกัดอีกแล้วกัดเม็ดท่วมเลยนะ ย่าลองไปกัดเลยเหรอ อย่าเพิ่งใจเย็นลุ้นอยู่จะได้อีกหรือเปล่าลุ้นอยู่กัดโอ้สายติดอีกดูก่อนว่าปลาไปทางไหนอ่ะยังปลายังอยู่หรือเปล่าเฮ้ยไม่อยู่อ่ะเงียบเลยปล่อยแล้วมั้ง นี่ไงได้ลูกปลาไป คุดว่ะเดี๋ยวลองดูโอ้มาแล้วเชียวแม่งปล่อยปล่อยโอ้โหเอ้ยปล่อยเฮ้ย กัดเลยเหรอ เสียดายฮะ ลองไปกัดเลยเหรอ กัดครับกัดครับแต่ไม่รู้กัดอยู่ตรงไหนโอ้ยพาสายไปแล้วนุ่นพายพุ่งเลยกัดแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้สายพาวิ่งไปเรื่อยเลยนะพาสายวิ่งไปเรื่อยเลยนะเดี๋ยวผมกอสายให้มันนั่นก่อนนะครับพาสายวิ่งไปไม่รู้วิ่งไปทางไหนนะเดี๋ยวเราลองเช็คดูก่อนโอ้พาสายวิ่งครับพาสายวิ่งไปไกลเลยไม่ใช่คายแล้วเหรอไม่ใช่คายแล้วนะโอ้เหมือนจะคายนะครับเนี่ยคายไปแล้วมั้งกัดแล้วคุดเหรอไม่นะเนาะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ไม่มีดิ้นเลยโอ้โหเอายังมีตัวอยู่โอ้ยหลุดเลยเฮ้ยปลายังอยู่ด้วยโอ้เสียดายมากเลยอ่ะปลามันพาเข้ามาพันในนี่พันในใต้นี้มันแล้วตัวมันก็พันอยู่ใต้ไม้โอ้โหพลาด2 ทีแล้วนะ2 ทีซ้อนแล้วนะเนี่ยเมื่อตะกี้นี่ปลากัดตรงนี้นะครับเนี่ยปลามันกัดแบบจังหวะแบบผมยืนอยู่สงสัยปลามันอาจจะแบบเห็นเรานะแล้วมันอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยคือแบบว่ามันพอมันฉวยเหยื่อปุ๊บเนี่ยมันพาวิ่งเลยนะแล้วเบรกผมออกไปนะเมื่อกี้มีไซส์แน่นอนตัวนี้ใหญ่แน่นอนนี่ครับกองเชียร์เป็นไงครับกองเชียร์เต็มเลยดีทุกอย่างละยกเว้นช้อนโอ้เซ็งเลยคิดไปแล้วลืมช้อนแน่ๆลืมซะจริงๆกำของเวรหิวก็หิวต้องมา หิวต้องมาค่อยๆดักเนี่ยผมยังไม่ได้ย้ายเลยนะตียังไงตีอยู่ตรงเนี้ยขี้เกียจย้ายปลามันกัดดีอยู่แต่ตอนนี้เงียบไปแล้วหลุดไป3แล้วหลังจากที่หลุดแล้วคือเงียบเลยสงสัยมันจะไปบอกกันว่าอย่าไปกัดนะ กัดหรือเปล่าครับกัดหรือเปล่าโอ้เม็ดท่วมเลยกัดแล้วครับกัดแล้วนะนู้นเม็ดท่วมเลยนะ
ดูดิสายออกไหมโอ้สายไปแล้วไปแล้วสายไปแล้วสายไปแล้วสายไปแล้วปล่อยมันไปก่อนนะไปแล้วครับไปแล้วสายไปแล้วรอดูกันนะครับหยุดยังไม่รู้ไปถ้ายังไปอยู่นะยังไปอยู่ยังพาสายวิ่งอยู่ผมตามตัวแล้วนะอุ้ยผมตามตัวแล้วนะอุ้ยใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับอุ้ยเข้าโอ้โหเข้าเลยเฮียอุ้ยตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่มากเลยเฮ้ยโอ้โหครับโอ้ยใหญ่มากเลยครับโอ้ตัวนี้แม่งใหญ่มากเลยโอ้ยหลุดไอสัตว์หลุดเอาถุงปลามาเลยทีโอ้โหยกถุงมาโอ้โหเหยื่อหลุดเหยื่อกระเด็นไปแล้วใหญ่ครับโอ้โหกัดกลางน้ำเลยนะเอาวางไว้ตรงนั้นแหละวางกันเดี๋ยวโอ้โหจังหวะได้ช็อตกลับพอดีเลยนี่นะครับไซส์โลครับกัดนี่ผมส่งสายอยู่สงสัยจะไปกัดโดนเบ็ดนะพุ่งพรวดขึ้นมานะผมต้องรีบกระชากนะครับไม่งั้นก็คงไม่ได้ตัวมานะครับเนี่ยดูนะครับโอ้โหใหญ่ครับใหญ่มาไปฮะไปเก็บเงินก่อนอ๋อไปเร็วรีบไปรีบผักข้าวเลยนะฮะเอาไว้ตรงไหนไว้ตรงนั้นแหละเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่วันนี้ผมก็ใช้8.5 เซนนะตีดีนะที่มันจังหวะที่มันเป็นจังหวะที่ผมกำลังไล่สายไปตอนที่ผมกำลังไล่สายไปแล้วมันกระโดดขึ้นนะคือแบบสายมันตึงนะเลยวัดเข้านะไม่งั้นนะโอ้โหอดแดกครับผมว่าได้เห็นแต่ปลากระโดดอะโดนไหมโดนหรือเปล่าสวัสดีครับกัดแล้วครับเมื่อตะกี้ผมบันทึกอยู่เนาะตอนปลากัดแล้วทีนี้ผมคิดว่าผมก็รั่วนะคิดว่าตัวเองไม่ได้บันทึกก็เลยแบบไอ้นี่นะครับผมก็เลยแบบกดหยุดคิดว่ามันเป็นการกดบันทึกนะเมื่อกี้วัดมาเนี่ยลากมาเนี่ยติดสวะมาเลยนะคิดว่าจะไม่ได้ตัวละก็ได้มาอีกตัวนึงนะเนี่ยแต่ตัวนี้ผอมหน่อยแต่ก็พอได้อยู่นะครับกัดแล้วคุดเลยนะไปตัวที่9ตัวมาแล้วครับตัวที่9ขออีกตัวนะครับกลับบ้านละกัดครับโอ้โหตีลงไปไม่ทันไรกัดเลยนะกัดครับกัดโอ้ขย่ำเลยนะเอาละครับไม่รู้ว่าไปยังไงนะรอสักนิดนึงกัดโอ้ตีลงไปผมยังไม่ทันได้กอเลยนะครับเดี๋ยวนี้ยังไม่ทันได้กอเลยนะดูครับเดี๋ยวลองเช็คดูว่ายังอยู่ไหมทีเหยื่อลงไปยังไม่ทันได้กอสายเลยนะอย่าคายนะครับอย่าบอกแล้วมาคายหุ้ยแม่งคายว่ะครับนี่โอ้ยเมื่อกี้นี่กดถ่ายอยู่ตั้งนานนะแบตหมดนะครับแบตผมหมดนะครับเนี่ยก็ได้มาอีกตัวนะช่อนน้อยนะตัวนี้โอ้ล่อเหยื่อใหญ่เลยมันกัดเหยื่อใหญ่เลยนะเนี่ยแต่ตัวนิดเดียววัดเข้าแก้มเลยนะทะลุแก้มเลยนะนี่คืออีกตัวนะครับอีกแต้มหนึ่งของวันนี้ตัว
ตัวนี้แต้มที่10ละที่แรกว่าจะกลับบ้านนะยังเพลินอยู่นะยังติดลมอยู่เดี๋ยวขอต่ออีกสักนิดนึงครับตามมากัดตึ๊กเลยแต่กัดอยู่ใกล้ๆนี่เองนะกำลังสนุกเลยครับวันนี้ปลากัดดีจริงๆเฮ้ยโอ้โหกัดไหมเขานี่ใช่ไหมโอ้ขอให้ใช่นะครับโอ้ใช่ครับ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 ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่กระชากออกไปโอ้ยใช่ครับแต่จะยังอยู่หรือเปล่าไม่ใช่เมื่อกี้สายสะดุดแล้วปล่อยไปแล้วนะกระชากออกไปเดี๋ยวคุดหรือเปล่าโอ้ยคายโอ้โหคายครับว่าแล้วเชียวคายครับคายหรือพาย้อนเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะคายครับเสียดายครับเสียดายโอ้เหนื่อยนะผมออกมาตั้งแต่เช้านะครับนี่ก็กำลังจะกลับครับวันนี้ก็ผลงานก็ผมตีอยู่นะผมไม่ได้ตีไปไหนเลยนะผมตีอยู่ที่เดียวนะโอ้มีตอนเช้าผมตีอยู่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นผมได้มาตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บผมก็มาตีตรงนี้นะตรงใต้สะพานเนี่ยผมก็ได้ไป7ตัวแล้วก็ไม่ได้ตรงนี้อีก2ตัวนะครับวันนี้เป็นประวัติการของผมเลยนะตกปลาได้10ตัวโอ้โหมันอยู่ที่จังหวะจริงๆครับจังหวะเราจะมาเจอหมายที่ปลามันกัดดีเนาะก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมไปเนาะก็ผมผลงานวันนี้นะผมได้จากหนอนนะได้มาจากหนอนสไลเดอร์ที่น้าเขาให้ผมมานะนี่วันนี้ผมมาเจอน้าเขาอีกแล้วน้าเขามาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปทักทายแกก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะวันนี้ไงก็ฝากผลงานช่องด้วยนะครับตกปลาก็อย่างที่ผมบอกนะครับได้บ้างไม่ได้บ้างครับแต่วันนี้ได้เกินคาดครับยังไม่รู้จะเอาปลาไปทำอะไรเลยนะครับผมวันนี้จะขายก็ไม่รู้จะไปขายให้ใครนะครับไม่มีที่ขายครับแต่กินก็คงจะต้องขังเอาไว้กินนะเอาไปฝากแม่ดีกว่า10ตัวไงผมก็ขอฝากผลงานช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมก็ขอฝากขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอาไว้โอกาสหน้าผมก็จะหาหมายดีๆแล้วก็ตกปลามาไว้ให้ดูกันใหม่ดูกันเพลินๆครับได้บ้างไม่ได้บ้างก็ขำๆกันไปครับยังไงวันนี้คงจะมีแค่นี้นะครับก็ผมก็คงจะต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม